ำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการรีโทโปข้อความต่างๆนะครับเพื่อเอามาใช้งานกับ SUBD Workflow ซึ่งการรีโทโปข้อความเนี่ยเป็นแบบฝึกหัดชิ้นแรกๆที่ผมฝึกมาตั้งแต่เริ่มเรียนโปรแกรม Blender นะครับโดยผมจะกด Shift A เพื่อเอาข้อความขึ้นมานะครับตัวข้อความเราจะเริ่มง่ายๆกับตัว A แล้วกันนะครับพอเราได้ข้อความเสร็จแล้วนะครับตัว A ผมจะใช้ผมต้องแปลงเป็น Mesh ก่อนนะครับเพื่อเอามารีโทโปนะครับเสร็จแล้วผมจะใช้ Hard Op ในการคลีนเส้นนะครับหรือถ้าใครไม่มี Hard Op ก็สามารถลองเลือก Limited Slope ได้นะครับก็จากคำสั่งก็จะคล้ายๆกันนะครับโอเคเสร็จแล้วการรีโทโปข้อความนะครับเราจะเริ่มจากการเชื่อมเส้นที่คิดว่าน่าจะเชื่อมได้ก่อนโดยเราคำนึงถึง Edge Flow นะครับตามนี้นะครับผมใช้ Symmetrize ของ Machine Tool นะครับจะง่ายกว่า Edge Flow ที่ผมเคยสอนในบทเรียน Topology ก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะดูว่า Flow เนี่ยมันไปยังไงเพื่อที่เราสามารถเพิ่ม Edge Loop ได้นะครับเรากระจาย Edge ให้เท่าๆกันนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาคร่าวๆอย่างนี้ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำการ extrude นะครับในแกน Z นะครับมาที่ Face Mode แล้วก็ extrude เลือกทั้งหมด extrude ลงมาเสร็จแล้วเราจะทำการเพิ่ม holding edge เพื่อใช้กับ SUBD modifier นะครับเราก็จะเลือกไปที่มาที่ select แล้วก็ sharp edge อยู่ใน edge mode นะครับแล้วก็เราก็เช็คดูว่ามุมที่เราต้องการให้คมเนี่ยมันเลือกถูกต้องไหมอันนี้ถูกต้องแล้วก็ bevel นะครับ Ctrl B เลือกเป็น2 segment middle outer เป็น arc นะครับแล้วเราก็จะมาเก็บ topology อีกนิดนึงตัว topology เนี่ยเราสามารถเก็บแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะทำแบบนี้ก็ได้ให้ทั้งหมดมันเป็นควอดแค่นั้นครับหลักการง่ายๆให้มันเป็นควอดด้านบนให้มันเป็นควอดเสร็จเราอาจจะเพิ่มลูปคัทเพื่อกระจาย Edge ให้เท่ากันนะครับประมาณนี้ก็จะได้ประมาณนี้อันนี้เราก็กด Ctrl 2
เพื่อเพิ่ม sub d modifier เราก็จะเห็นได้ว่าได้แล้วก็จะเป็นข้อความที่เอาไปใช้งานใน sub d ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเช็คนะครับแล้วก็เพิ่ม modifier deform นะครับแล้วก็ simple deform ถ้าเรารีโทโปถูกต้องเวลาเราบิดข้อความเนี้ยไปมามันก็จะบิดได้สวยนะครับไม่มีปัญหาอะไรอันนี้คือแบบง่ายนะครับเราเพิ่มความยากขึ้นมาอีกอันหนึ่งเราเพิ่มเทคขึ้นมาอีกรอบหนึ่งส่วนอันนี้ผมจะเป็นตัว B แล้วกันเป็นตัว B สำหรับตัว B เนี่ยมันจะมี vertex เยอะเราก็ลด resolution มาที่ตัวนี้นะครับ data ของ text นะครับลด resolution ให้เหลือประมาณสัก4โอเคเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ clean up น้อยลงเสร็จเรา convert เป็น mesh เหมือนเดิมนะครับแล้วก็limited resolve นะครับก็จะได้แล้วขั้นตอนต่อมานะครับสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือเรานับจำนวน vertex นี่ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมนะครับผมเชื่อมนี่ก่อนแล้วกันเราเลื่อนให้มาอย่างนี้แล้วเรานับข้างในนะครับ1 2 3 4 5 6เราก็จะแมทกับ vertex ข้างนอกที่มี6เหมือนกันอันนี้เราก็จะนับจากตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8หมายความว่าเราต้องลบไป2อันนะครับพอลบไป2อันเนี่ยความโค้งมันจะเสียไปเราก็ลบอันเดียวน่าจะอันเดียวเมื่อความโค้งมันเสียไปเนี่ยเราเช็คดูก่อน1 2อย่างนี้จะต่ออย่างนี้ต่อตัวนี้โอเคเรามาเลือกนี่นะครับแล้วก็มาที่ add on loop tools นะครับเลือก relax ก่อนรอบหนึ่งแล้วก็เลือก space หรือว่าเราสามารถเลือก space ได้เลยมันก็จะมาเป็นอย่างนี้แหละเราก็เลือกตัวนี้ด้วย space เพื่อกระจายให้ vertex เนี่ยมันมีระยะห่างเท่าๆกันข้างล่างก็เหมือนกันนะครับเรานับ1 2 3 4 5 6 7ตัวนี้เรานี่ไปก่อนมี7ข้างนอกก็1 2 3 4 5 6 7 8เราลบไปอันหนึ่งนะครับเรากระจายเท่ากันส่วนด้านนอกก็ให้มันเท่ากันนะครับเสร็จแล้วเราทำการเชื่อมพอเชื่อมเสร็จแล้วตัวนี้ผมอยากให้ Edge Flow เนี่ยมัน flow ไปทางนี้นะครับถ้าสมมุติผมว่าผมเชื่อม Edge แบบนี้เนี่ย Edge Flow มันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับผมทำให้ดู
ถ้าผมทำแบบนี้ Edge Flow เราเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับมันแทนที่มันจะวิ่งขึ้นมาอย่างนี้วนอย่างนี้นะครับเพราะว่า Edge Flow เนี่ยเมื่อเราเชื่อม Vertex เข้าอย่างเงี้ยมันจะวิ่งมาตืดมาอย่างนี้มันจะไม่หักขึ้นไปมันจะมาสิ้นสุดตรงนี้ถ้าผมอยากให้มันวนลูปขึ้นไปเนี่ยผมต้องทำแบบนี้ครับเห็นไหมครับมันวนขึ้นไปแล้วอันนี้คือความสำคัญของ Edge Flow ซึ่งผมพูดเสมอว่าเป็นพื้นฐานอันแรกที่ทุกคนควรจำเอาไว้ในการปั้นโมเดลใน Sub D Workflow ไม่ว่าโมเดลตัวไหนเนี่ย Edge Flow สำคัญมากแทบจะเป็นเรื่องแรกๆที่ต้องวางแผนไว้นะครับในการปั้นเพราะเวลาเราเพิ่มลูปคัทเนี่ยถ้ามันโฟล์ลูปคัทมันโฟล์ไปตามที่เราต้องการไม่ได้เนี่ยเราต้องมาแก้เยอะนะครับที่เหลือเราก็ทำการเชื่อมEdge ก่อนนะครับอย่างนี้แล้วก็เพิ่มกระจาย Edge ให้มันเท่าๆกันให้ดูเท่าๆกันแบบนี้แล้วก็มาดู Flow Edge Flow มันโอเคไหมดูแล้วโอเคก็จบนะครับเสร็จแล้วก็มาที่ Face Mode แล้วก็ Extrude ลงในแกน Z เหมือนเดิมจากนั้นก็มาเลือก Sharp Edge นะครับแล้วก็ Deselect Edge ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปแล้วก็ Bevel เหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้แล้วเมื่อเชื่อม Edge เรียบร้อยแล้วก็เพิ่ม Sub D เพื่อดูนะครับแล้วก็ Shade Smoothแล้วก็เพิ่ม Deform Modifier นะครับลองบิดดูเห็นไหมครับอันนี้คือหลักการง่ายๆในการรีโทโปพวกข้อความซึ่งถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าใจเรื่องโทโปโลจีได้มากขึ้นจนเราสามารถนำไปปรับใช้กับเชฟที่มีความซับซ้อน
หลายๆเชฟได้อีกนะครับยกตัวอย่างเช่นโลโก้ตัวนี้ที่ผมใช้กับโปรเจกต์ปืนนุคาโคล่านะครับโลโก้ตัวนี้เนี่ยผมก็ทำการดราฟจากภาพ 2D ขึ้นมาก็จะได้แบบนี้เลย ซึ่งผมก็จะค่อยรีโทโปแล้วก็ค่อยๆดราฟให้มันได้ทรงนะครับให้ได้ทรงที่ใกล้เคียงอันนี้คือพยายามให้ใกล้เคียงจะไม่เหมือน 100% แต่ว่าพอเราดูผ่านๆเนี่ยมันก็คือโลโก้ของตัวนี้แหละนะครับอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งทุกคนสามารถเอาข้อความต่างๆไปลองฝึกได้ทุกวันอย่างเช่นวันนี้ฝึกข้อความ A B C D E แล้วก็พรุ่งนี้ก็ค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆหรือเราอาจจะพอเราเก่งขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอยากจะลองที่มีความท้าทายเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วก็มาดูโลโก้อย่างนี้นะครับที่มันมีแบบว่าเป็นเชฟที่แบบยากๆเนี่ยพอเราทำพวกนี้ได้หมดแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับโทโปโลจีเนี่ยจะง่ายขึ้นมากนะครับสำหรับบทเรียนวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ